สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการ Dark Crime Story เรื่องราวคดีอาชญากรรมมืดก่อนอื่นแอดต้องขอออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้มีเจตนาร้ายหรือกล่าวหาใดๆหรือบุคคลใดก็ตามในคลิปวิดีโอนี้เราต้องการนำเสนอในรูปแบบของเชิงสารคดีเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบเรื่องราวของแม่ผู้เป็นสารเตี้ยที่สังหารฆาตกรที่ฆาตกรรมลูกสาววัย7 ขวบกลางห้องพิจารณาคดีหลายๆคนคงเคยได้ยินเรื่องราวนี้กันมาบ้างวันนี้เราจะมาย้อนคดีเรื่องราวของหญิงสาวมารีแอนมาร์กไมเออร์เธอคือคุณแม่ชาวเยอรมันผู้ที่เคยโด่งดังในประเทศเยอรมนีหลังจากที่เจ้าตัวยิงเพื่อนบ้านกลางศาลเพื่อที่จะล้างแค้นอีกฝ่ายที่ล่อลวงลูกสาวของเธอวัย7 ขวบไปสังหารอย่างโหดเหี้ยมและอาจจะมีการล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวเธอด้วยเรื่องราวในครั้งนั้นเกิดขึ้นในวันที่5 พฤษภาคมปี 1980มารีแอนซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้พบว่าแอนนาลูกสาวของเธอหายตัวไปในระหว่างที่เดินทางไปโรงเรียนก่อนที่จะถูกพบหนูน้อยเป็นศพจากการถูกรัดคอข้อมูลนี้อ้างอิงจากข้อมูลจากสำนักข่าวท้องถิ่นในวันที่เกิดเหตุนั้นแอนนาวัย7 ขวบได้โดดเรียนเนื่องจากทะเลาะกับแม่และไปอยู่กับนายคลัสกาลาบาวสกี้คนขายเนื้อที่เป็นเพื่อนบ้านของเธอโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขามีประวัติลวนลามเด็กมาก่อนคลัสได้พาเด็กสาววัย7 ขวบมาอยู่ที่บ้านเป็นเวลาหลายชั่วโมงโดยไม่มีการระบุว่ากระทำชำเราเธอหรือไม่ก่อนที่จะรัดคอเธอด้วยถุงน่องและนำศพเธอไปทิ้งที่คลองใกล้ๆและแน่นอนว่าเขาคือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเขาถูกจับได้ในแทบจะทันทีจากการที่คู่หมั่นของเขาแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างไรก็ตามเจ้าตัวเองกลับอ้างว่าแอนนาได้อ่อยเหยื่อและยังข่มขู่เขาว่าจะบอกคนอื่นว่าเขาได้ลวนลามเธอหากไม่ยอมให้เงินนี่เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของเขาในขณะที่ทนายของเขาเอาแต่อ้างว่าครัสก่อเหตุเพราะความไม่สมดุลของฮอร์โมนที่เกิดจากการรักษาของเขาที่เขาถูกตัดอัณฑะเมื่อหลายปีก่อนซึ่งเป็นโทษจากการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กหญิง2 คนก่อนหน้านี้เมื่อเห็นว่าคดีนี้มีแต่ความยืดเยื้อไม่ไปไหนมาไหนสักทีเช่นนี้ในวันที่3ของการไต่สวนมารีแอนจึงได้ตัดสินใจที่จะจัดการเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นด้วยมือของเธอเองโดยที่เธอได้ลักลอบปืนพกบาเลสตาก่อนที่จะยิงคลัสไป8 ครั้งส่งผลให้กระสุน6 นัดโดนคลัสและส่งเข้าไปถึงแก่ความตายต่อหน้าคณะลูกขุนฉันอยากจะฆ่ามันเจ้าหน้าที่ระบุว่ามารีแอนกล่าวในจังหวะที่เธอกำลังจะโดนจับมันฆ่าลูกของฉันอยากจะยิงมันข้างหน้าแต่สุดท้ายก็ต้องยิงมันข้างหลังหวังว่ามันจะตายนะและก็เป็นที่แน่นอนว่าการกระทำครั้งนี้ทำให้คุณแม่เหยื่อของฆาตกรรมกลับมาเป็นฆาตกรเองต่อมาเธอก็ต้องถูกจับตัดสินในฐานะของฆาตกรเสียเองแต่ในวันนั้นเธอก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวมากเท่าไหร่นะมารีแอนให้การว่าเธอยิงคลัสในความฝันและเห็นภาพของลูกสาวของเธอในห้องพิจารณาคดีและเมื่อแพทย์ขอตัวอย่างลายมือจากเธอก็เลือกที่จะเขียนคำว่าแม่ทำเพื่อลูกนะแอนนาเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่6 เมษายนปี 1981เป้าหมายของเธอคือฆาตกรวัย35 ปีในการพิจารณาคดีในคดีฆาตกรรมลูกสาวของเธอและเขาเสียชีวิตหลังจากโดนกระสุนไป6 นัดของเธอในทันทีซึ่งในตอนนั้นการพิจารณาคดีในครั้งต่อๆมาของเธอซึ่งมีผู้คนติดตามและฟังการพิจารณาคดีโดยชาวเยอรมันอย่างใกล้ชิดได้มีการตั้งคำถามถกเถียงกันว่าในความพยายามของเธอที่จะล้างแค้นให้ลูกสาวที่ถูกฆาตกรรมนั้นมันสมเหตุสมผลหรือไม่40 ปีต่อมาคดีนี้ก็ยังเป็นที่จดจำได้สถานีข่าวของเยอรมนี NDR อธิบายว่าคดีสารเตี้ยที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์หลังสงครามโลกของเยอรมันแอนนาลูกสาวของเธอที่ถูกฆาตกรรมอย่างเลือดเย็นก่อนที่เธอจะได้รับการขนานนามว่าเป็นแม่แห่งการแก้แค้น
เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีปัญหาในชีวิตและได้ใช้ชีวิตที่สู้มาตลอดและในปี 1970 นั้นที่เมืองลือแบ็กซึ่งในสมัยนั้นเคยเป็นเยอรมนีตะวันตกเธออาศัยอยู่กับลูกสาวที่มีกันด้วยกัน3 คนแอนนาเป็นลูกคนที่3ส่วนลูกคนโต2 คนของเธอถูกรับไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมหนูน้อยแอนนาเป็นเด็กที่มีความสดใสและใจกว้างแต่โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเมื่อพบว่าเธอเสียชีวิตในวันที่5 พฤษภาคมปี 1980ซึ่งแอดได้เล่าไปในตอนต้นแล้วนะคะกลับมาวกใหม่อีกรอบหนึ่งเด็กอายุ7 ขวบได้โดดเรียนหลังจากทะเลาะกับแม่ของเธอในวันนั้นพบว่าตัวเธอเองอยู่กับเพื่อนบ้านวัย35 ปีซึ่งชายคนนั้นเป็นคนขายเนื้อในท้องที่ชื่อคลาสกาลาบอลสกี้ซึ่งมีประวัติอาชญากรรมอยู่ก่อนหน้านี้แล้วที่เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดเด็กซึ่งเหตุในครั้งนั้นในเวลาต่อมาคลาสได้กักขังแอนนาไว้ที่บ้านไว้เป็นเวลาหลายชั่วโมงก่อนที่จะลัดคอเธอด้วยถุงน่องซึ่งในตอนนั้นไม่ว่าเขาจะล่วงละเมิดทางเพศเธอหรือไม่ก็ตามจากนั้นเขาก็ซ่อนร่างของเด็กไว้ในกล่องกระดาษและทิ้งเธอไว้ที่ริมคลองใกล้ๆเขาถูกจับในเย็นวันนั้นในวันเดียวกันหลังจากที่คู่หมั่นของเขาได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเขาเองก็สารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่านักฆ่าอ้างว่าเขาบีบคอเด็กตัวเล็กๆหลังจากที่เธอพยายามจะแบล็กเมลซึ่งในตอนนั้นแอนนาพยายามที่จะเจรจาตกลงกับเขาและขู่ว่าเธอจะบอกแม่ของเธอว่าเขาขืนใจเธอถ้าเขาไม่ยอมให้เงินเธอเขาอ้างว่านี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เขาตัดสินใจที่จะฆาตกรรมเด็กคนนี้โดยที่เขาไม่พูดถึงการล่วงละเมิดทางเพศเลยว่าเกิดขึ้นหรือไม่ด้วยการที่พิจารณาคดีในศาลในครั้งนี้มันยืดเยื้อทำให้มารีแอนรู้สึกขุ่นเคืองกับเรื่องนี้มากและอีก1 ปีต่อมาเมื่อครัสมุ่งหน้าสู่การพิจารณาคดีในฆาตกรรมเธอก็คิดว่าจะได้มีโอกาสได้แก้แค้นแล้วซึ่งในการพิจารณาคดีของครัสมันน่าโมโหสำหรับเธอเพราะทนายฝ่ายจำเลยของเขาได้อ้างว่าเขาได้กระทำจากความไม่สมดุลของฮอร์โมนที่เกิดจากการบำบัดด้วยฮอร์โมนที่เขาได้รับหลังจากถูกตอนซึ่งในตอนนั้นหากผู้กระทำผิดทางเพศในประเทศของเยอรมนีมักจะถูกตัดอัณฑะเพื่อป้องกันการกระทำผิดซ้ำๆและในวันที่3ของการพิจารณาคดีในศาลแขวงลือแบ็กมารีแอนเธอได้ลักลอบเอาปืนพกเข้าไปในห้องพิจารณาคดีเธอคว้าปืนพกเบเลตา.22จากกระเป๋าของเธอแล้วก็เหนี่ยวไกไป8 ครั้ง6 นัดโดนครัสเต็มๆและเขาเสียชีวิตบนพื้นห้องพิจารณาคดีนั่นเองซึ่งในตอนที่เธอก่อเหตุในครั้งนั้นเธอเรียกเขาว่าหมูด้วยน้ำเสียงที่สะใจมารีแอนกล่าวในภายหลังว่าในคำกล่าวอ้างของครัสว่าเด็กหญิงตัวน้อยๆวัยแค่7 ขวบลูกสาวของเธอกำลังพยายามที่จะแบล็กเมลเขาฉันคิดว่าตอนนี้เรื่องโกหกจะไม่มีอีกต่อไปจากชายผู้เอาชีวิตลูกสาวของฉันไปตอนนี้มารีแอนพบว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของกระแสสังคมแบบสาธารณะการพิจารณาคดีของเธอได้รับความสนใจจากนานาชาติสำหรับการกระทำที่เธอก่ออย่างไร้ความปราณีของเธอนิตยสารรายสัปดาห์ของเยอรมันได้จัดทำบทความชุดหนึ่งเกี่ยวกับการพิจารณาคดีโดยเจาะลึกชีวิตของเธอในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำงานซึ่งมีการเริ่มต้นชีวิตที่ลำบากมากในตอนนั้นมีรายงานว่าเธอขายเรื่องราวของเธอให้กับนิตยสารราคาประมาณ 158,000 เหรียญสหรัฐเพื่อที่จะให้เธอได้มีรายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายทางกฎหมายระหว่างในการพิจารณาคดีของเธอนิตยสารที่วางขายได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากผู้อ่านมารีแอนบัคไมเออร์เป็นแม่ที่สิ้นหวังเพียงแค่พยายามล้างแค้นให้กับความตายอันโหดร้ายของลูกของเธอหรือการกระทำที่ขาดสติในตัวของเธอทำให้เธอกลายเป็นฆาตกรเลือดเย็นหลายคนแสดงความคิดเห็นและเห็นอกเห็นใจต่อแรงจูงใจของเธอแต่มีการประณามการกระทำของเธอเช่นกันนอกจากปัญหาด้านจริยธรรมของคดีแล้วยังมีการถกเถียงถึงทางกฎหมายว่าถึงการยิงนั้นได้ไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าหรือไม่และเป็นการฆาตกรรมที่เจตนาหรือไม่ในการพิจารณาคดีที่แตกต่างกันนั้นย่อมมีการลงโทษที่แตกต่างกันไปเช่นกันและหลายปีต่อมามีเพื่อนเธอคนหนึ่งได้ปรากฏตัวในสารคดีเกี่ยวกับคดีนี้ที่อ้างว่าได้เห็นเธอซ้อมยิงเป้าด้วยปืนในห้องใต้ดินในผับของเธอก่อนเกิดเหตุไม่นานที่เธอจะได้ยิงฆาตกรในห้องพิจารณาคดีในที่สุดศาลได้ตัดสินเธอมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และได้พิพากษาให้เธอจำคุก 6 ปีในปี 1983 จากการสำรวจโดยสถาบันชาวเยอรมันส่วนใหญ่28%ถือว่าโทษจำคุก 6 ปีของเธอเป็นบทลงโทษที่เหมาะสมสำหรับการกระทำของเธออีก27%ถือว่าโทษที่เธอได้รับหนักเกินไปในขณะที่25%มองว่าเบามากเกินไปในเดือนมิถุนายนปี 1985 เธอได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำหลังจากการได้รับโทษเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นจากนั้นเธอได้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่ไนจีเรียเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่และแต่งงานอีกครั้งและอยู่มาจนถึงปี 1990 หลังจากที่เธอหย่ากับสามีของเธอได้ไม่นานเธอก็ได้ย้ายถิ่นฐานอีกที่ไปอยู่ที่ชิลีซึ่งเธออยู่จนกระทั่งเธอเริ่มที่จะป่วยได้รับการวินิจฉัยในตอนนั้นว่าเธอเป็นมะเร็งตับอ่อนเธอจึงได้ย้ายกลับไปอยู่ที่เยอรมนีเพื่อดูแลรักษาตัวเองในช่วงนาทีที่สุดท้ายของชีวิตเธอใกล้จะมาถึงในบ้านเกิดของเธอที่เยอรมนีเมื่อเวลาเหลือน้อยอันมีค่าเล็กน้อยของเธอได้ขอให้กับลูคัสมาเรียโบรเมอร์ซึ่งเป็นนักข่าวของ NDR ถ่ายทำสกู๊ปชีวิตเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเธอในตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ต่อมาไม่นานเธอเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งเมื่อวันที่17 กันยายนปี 1996ในวัยเพียง46 ปีจริงๆแล้วมันเป็นความปรารถนาของเธอที่จะตายในบ้านอุปถัมภ์ของเธอที่ปาเลโมร่างของเธอถูกฝังเคียงข้างหลุมศพแอนนาลูกสาวของเธอในสุสานลือแบ็กและเรื่องราวของเธอยังเป็นที่จดจำของชาวเยอรมนีจวบจนทุกวันนี้มารีแอนบัคไมเออร์แม่แห่งการแก้แค้นก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 21 เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการกระทำของเธอในเคสนี้รวมพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ